เพราะดีเป็นร้านอาหารที่น่าไปกินมากเลยนะครับเพราะดีรีสอร์ทเป็นร้านอาหารทะเลนะครับเป็นบุฟเฟ่นะครับก็อยู่แถวพระยาสุเรนนะครับใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปกินได้นะครับนี่ครับพบกับน้ำพริกแหมผักนี่เยอะจริงๆนะครับแล้วก็นี่สำคัญครับสำหรับคนที่ชอบหอยนางรมตัวใหญ่ๆหรือกุ้งสดๆแบบนี้นะครับเป็นบุฟเฟ่ที่มีเวลากินให้อิ่มหนำสำราญนะครับแล้วก็ขนมจีนจานโปรดนะครับเต็มคำดีๆนะครับกินแล้วครับอร่อยแน่นอนนะครับแวะเวียนไปดูได้นะครับกับเพราะดีรีสอร์ทปิดท้ายด้วยนี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนี่ครับคือเรื่องกินแต่เราก็ยังไม่พ้นเรื่องบ้านนะครับสามารถติดตามผมได้ทางช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานหรือ LINE แอดสัญชัยนะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานบ้านโฟมสำเริงดิพริ้งสัญชัยขนานและกูไก่ชาแนลขอบคุณครับ